เราคิดว่าคลิปรีแคปกับรีวิวลึกน่าจะรวมกันอยู่ในนี้แหละคิดว่าเราน่าจะไม่มีเรื่องอะไรที่อยากจะพูดมากไปกว่านี้และก่อนอื่นเลยนะคะก็คืออยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูได้กันมากับเราแล้วก็คลิปรีแอคเนี่ยที่ลงเร็วเนี่ยจริงๆแล้วคือพอพวกเราดูจบปุ๊บแล้วมันก็ไปตัดคลิปต่อเลยยันเช้าคือไม่ได้นอนเลยนะอย่างคลิปรีวิวลึกที่ลงดึกไปนิดนึงที่ลงแบบช้าไปนิดนึงก็เพราะว่าเราต้องไปดูวนแล้วก็คิดวิเคราะห์วนหลายตลบมากทำออกมาเพื่อทุกคนจริงๆพอได้โพสต์ลงไปแล้วเนี่ยแล้วพอเห็นทุกคนมาแชร์ความคิดเห็นกันก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีเนาะทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้อินกันไปเองอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยถ้าจะให้บอกถึง EP ที่จบเมื่อกี้ก็ความรักของพวกเขามันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะเห็นว่าไอ้ต้นวุ่นวายเนี้ยในอีก10 ปีข้างหน้ากับความรักของเขาทั้ง2คนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเหมือนกันเวลาเราดูซีรีส์เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามันทัชใจเรามากๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าขอบคุณที่ทำให้เราได้เห็นว่าความรักมันยังเป็นสิ่งที่สวยงามถ้าได้เจอคนที่ใช่แล้วก็พอดีกับเราจริงๆความอดทนและความพยายามเพื่อความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีคุณค่ามากถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมจริงๆสารวัตรนะคะก็ทำให้เราได้เชื่อว่ารักแรกพบมันมีอยู่จริงแล้วก็ทายก็ทำให้เราได้เห็นว่าความรักมันเกิดขึ้นได้เสมอถ้าเกิดว่าเราแค่แบบเปิดใจอะความรักมันก็คือเรื่องของความรู้สึกเรามีสิทธิ์ที่จะมอบให้ใครก็ได้กรอบของสังคมไม่ได้เป็นตัวกำหนดทั้งหมดว่านี่คือผิดหรือถูกอะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เราเลือกใจมันเป็นของเราแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือให้เลือกทางที่เราและคนที่อยู่ข้างเราที่เขารักเราเนี่ยจะมีความสุขที่สุดก็พอเหมือนกับที่วินเคยพูดเอาไว้ว่าlove is love is not about gender or another thing แล้วก็ความรักมันจะยืนยาวต่อไปได้ถ้าเกิดว่าเราเชื่อใจกันแล้วก็คุยกันเยอะๆเพราะว่าเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนเนาะมันไม่มีใครเพอร์เฟกต์ไปหมดหรอกก็ยินดีกับความสำเร็จของทีมงาน GMM พุ่มกับพี่แชมป์นักแสดงไบวินแล้วก็ทุกคนเลยทุกคนสมควรที่ได้รับความสุขนี้จากการทุ่มเทแรงกายแล้วก็แรงใจในการทำอะไรก็แล้วแต่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพลงของสครับแล้วก็จิตติเลศที่ทำให้ทายกับสารวัตรเกิดขึ้นมานะคะเหนือสิ่งอื่นใดคือทำให้ได้เห็นว่าความรักความวายอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของ18 บวกอ่ะตลอดไม่จำเป็นมันคือเรื่องของความรักจริงๆแล้วเราก็ได้สัมผัสความรักนั้นจริงๆนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ตัวละครจากใน EP ที่13นี้ละกันนะคะคือเราอยากจะให้ลูกรักกันแหละแต่ว่ามันดูเหมือนทายทำไมถึงคืนดีกับสารวัตรง่ายจังมันรู้ว่ายังรักอยู่เต็มอกคืออยากเห็นมุมที่สารวัตรทุ่มเทให้ทายมากกว่านี้จริงๆสารวัตรก้าวช้า19ตลอดเลยตั้งแต่เกิดเรื่องนี้มันเลยรู้สึกว่านิสัยอย่างสารวัตรอะที่แบบแค่พี่มีมายุ่งกับทายอะมันก็โมโหแล้วจะต่อยแล้วอะมันควรจะแบบสปีดกว่านี้ไหมหรือทำอะไรที่แบบให้เราเห็นชัดเจนเยอะกว่านี้หรือเปล่ามันเหมือนกับว่าเขาแค่ย้อนในสิ่งที่สารวัตรเคยทำมาสิ่งที่เขาสื่อให้เราเห็นว่าทายกลับไปก็เพราะว่าความดีที่สารวัตรเคยได้ทำมาแต่ว่าความดีนั้นน่ะมันคือสิ่งที่มันไม่ได้เซอร์ไพรส์เราเพราะเราเคยเห็นมันมาก่อนแล้วสิ่งที่เราอยากจะเห็นจริงๆคืออยากเห็นสารวัตรที่ทุ่มเทเพื่อทายเพื่อที่จะเอาทายคนนี้กลับมาเหมือนตอนที่ตัวเองพยายามที่จะเอาเขามาในตอนแรกเหมือนเราไม่ได้เห็นอะไรที่มันมากกว่าเดิมเห็นแค่ว่าเขารู้สึกผิดนะแค่นั้นหรือไม่นะถ้าอยากที่จะเอาสารวัตรกลับมาอย่างน้อยๆอ่ะขอเห็นน้ำตาสารวัตรหน่อยเถอะว่ารักทายยูรักทายมากจริงๆอ่ะยูแบบยูไม่อยากเสียเขาไปจริงๆมันใช่มันจะทำให้เราได้รู้สึกว่าโอเคให้อภัยว่ะอย่างที่เห็นแหละว่าเหมือนทายคือคนที่เริ่มต้นจาก0แล้วมา100แต่สารวัตรคือคนที่เหมือนมา 80% ตอน EP ที่12จนกระทั่ง EP ที่13เขาก็ยังไม่ทำให้เราได้รู้สึกว่าเขาได้กลับไปเป็นคนเดิมแล้วอะอย่างเรื่องของเพลงที่สารวัตรแต่งขึ้นมาเพื่อทายชื่อเพลงว่าทายแต่ดันเป็นเพลงอกหักแล้วมันเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกของทายมากกว่าที่จะเป็นสารวัตรเนื้อเพลงมันควรจะเป็นออกแนวแบบว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนฉันแอบชอบเธอมานานแค่ไหนแล้วมันควรจะให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเหมือนตัดพ้อใส่ทายว่าแบบสรุปแล้วที่ผ่านมาคือฉันรักเธอคนเดียวหรออะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบก็เลยแปลกๆนิดนึงว่าบทตรงนี้มันมายังไงกับเนื้อเพลงนี้วะมันก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่สุดด้วยแหละคือสารวัตรเป็นคนที่นิสัยจริงๆอะชัดเจนนะเว้ยแล้วก็หนักแน่นด้วยเอางี้นะคือถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งที่ทายเข้าใจเขาผิดอ่ะเขาไม่ควรที่จะปล่อยให้ทายปล่อยเขาเรียกมาช้ากว่าคนอื่นมาช้าใช่ปกติของสารวัตรมันจะต้องแบบเร็วกว่านี้แล้วมีซีนกว่านี้พุ่งเข้าไปหาทายอธิบายตอนไปโรงพยาบาลอะถึงแม้ว่ายูจะไม่ได้ขับรถพาเขาไปอะยูก็ต้องเป็นคนที่ไปถึงโรงพยาบาล
อยู่ต้องเฝ้าหน้าห้องใช่ถ้าสมมติใส่ฉากที่พี่มินกอดทายแล้วสารวัตรยืนอยู่ตรงนั้นเรายังจะรู้สึกนะว่าเฮ้ยแบบสารวัตรคือแม่งเป็นห่วงทายว่ะแม่งรักทายจริงๆว่ะยังมาตามต่อให้แบบทายไม่อยากเห็นหน้าแล้วอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมาตามอีกทีในวันถัดไปที่ทายออกจากโรงพยาบาลแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่มันเลยแบบทุกอย่างมันดูน้อยเกินไปนะคนนี้ไม่ใช่สารวัตรอ่ะและอีกมุมหนึ่งที่เรารู้สึกนะก็คือแพมอ่ะไม่ค่อย make sense เลยอะในการที่แบบพูดขึ้นมาว่าเรารู้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าสารวัตรชอบเราแต่เราก็ไม่กล้าที่จะบอกสารวัตรแล้วพอสารวัตรมาเห็นทายแล้วรู้สึกรักทายจนกระทั่งถึงตอนที่สารวัตรโพสต์ทายเปิดตัวเราเลยอยากจะกลับมาดูซิว่าสารวัตรยังจะรู้สึกกับเราอยู่ไหมอันเนี้ยมันแบบมันไม่ make sense เลยอะแล้วสุดท้ายแล้วไม่มีใครขอโทษทายนะแม้กระทั่งแพมเองก็ไม่ได้ขอโทษทายแต่แค่กลับมาเอาเพลงหรือเอาคลิปนั้นอะให้ทายได้ฟังว่าสารวัตรไม่ได้รักเรานะแต่ยูไปทำร้ายความรักของเขาไปแล้วอะแพมคือกลายเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวไปเลยอะเราเห็นแค่ทายเป็นคนกระทำและทายเป็นคนที่ให้อภัยทุกคนตอนจบอะมันควรที่จะต้องเป็นเราที่รักลูกทั้งสองคนเท่าๆกันนะไม่ใช่รักแค่ทายมากกว่าสารวัตรอะแต่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มใจมากน่าจะเป็น behind the scene มากกว่ามันฟูขึ้นมามันฟูขึ้นมาได้พูดยังไงเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของในเรื่องเลยนะมันคือโมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตอนจบขึ้นมาทั้งที่มันไม่ได้อยู่ในเรื่องนะถ้าอย่างสมมติมันมี18 EP อย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกกลับมารักสารวัตรหรือว่ากลับมารู้สึกแบบมีความสุขกับคู่เนี้ยได้มากกว่านี้แต่ว่าเราก็พอเข้าใจมุมนึงนะว่าเขาก็อยากให้เหมือนแบบตัวละครมันมีจุดพลิกคนเราอ่ะมันไม่มีใครที่แม่งจะรักกันตลอดเวลาได้ขนาดนั้นหรอกมันจะต้องมีอุปสรรคเพราะอุปสรรคเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเพียงแต่ว่ามันไม่ควรอยู่ท้ายเรื่องแค่นั้นเองแต่เรารู้สึกว่าเราชอบตอนจบของคู่แมนมันน่ารักที่ไทยมากเลยนะคู่พี่มินกับผู้กองก็น่ารักได้รีวิวลึกมันคือเราวิเคราะห์จากสิ่งที่เราเห็นแต่ในรีวิวปกติหรือรีแคปอันเนี้ยในฐานะของคนที่อ่านนิยายอยากจะเล่าให้คนที่ไม่เคยได้อ่านนิยายได้ฟังแต่ว่าไม่มีดราม่านะโอเคนะไม่มีดราม่าคือนิยายมันฟีลกู๊ดมากและเราก็มาดูซีรีส์จนกระทั่งถึง EP 11เรารู้สึกว่าซีรีส์ทำออกมาได้ดีมากเกินกว่าในนิยายไปแล้วจนกระทั่งมาถึง EP ที่12ก็บอกก่อนละกันว่ามันจะมีภาพจากในนิยายที่เราอยากจะเห็นแต่ซีรีส์ไม่ได้ใส่เอาไว้นั่นก็คือฉากแรกก็คือฉากที่ทายป่วยหลังจากที่มีซัมติงกับสารวัตรแล้วแต่คือเราไม่ได้อยากจะเห็นฉากเลิฟซีนอะไรนะแต่อยากจะเห็นภาพที่สารวัตรมาดูแลทายแบบจริงจังมากๆก่อนที่จะมีแพมเข้ามาที่ฉากที่2เนาะอันนี้สำคัญใน EP ที่12เนี่ยจริงๆแล้วแพมไม่ใช่คนที่จะเข้ามาเพื่อแย่งสารวัตรไปคือมาเที่ยวเหมือนมาเที่ยวเพื่อที่จะมาเจอเพื่อนเก่าเฉยๆแล้วไอฉากที่ทายป่วยอย่างหนักแล้วมีสารวัตรมาดูแลเนี่ยมันจะส่งผลถึง EP นี้ตรงที่ว่าทายจะคิดมากไปเองเข้าใจผิดไปเองว่าพอแพมเข้ามาแล้วสารวัตรเปลี่ยนไปเหมือนดูแลน้อยลงก็เลยมาขอสารวัตรเลิกเองภาพมันจะเป็นประมาณว่าทายเนี่ยจะต้องแบบร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนเด็กแบบว่าปาดน้ำตาแล้วก็แบบพูดด้วยความน้อยใจว่าสารวัตรกูพร้อมแล้วมึงจะบอกเลิกกูก็ได้นะแบบได้กูแล้วไม่ต้องยื้อบอกมาเลยตรงๆอะไรอย่างเงี้ยฟิลผู้หญิงอะฟิลมันจะเป็นฟิลมันจะแบบเราทิ้งแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในสายตาสารวัตรทายก็จะน่าเอ็นดูมากเป็นควายน้อยอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยแฟนกูเข้าใจกูผิดไปเองจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยสุดท้ายแล้วก็คือโทรหาแพมเปิดลำโพงเลยนะทางฝั่งสารวัตรก็จะมีทายฟังอยู่ข้างๆส่วนทางฝั่งแพมก็จะมีเพื่อนของสารวัตรอยู่ด้วยในสายซึ่งพอทายกับสารวัตรคืนดีกันปุ๊บทางฝั่งเพื่อนของสารวัตรและแพมเองก็เฮกันขึ้นมาแบบดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นฟีลแบบฟีลกู๊ดมากอ่ะคือถ้าให้พูดตรงๆนะไม่ต้องสื่อในลักษณะที่ว่าเขาได้กันก็ได้แต่ว่ามันจะต้องเป็นภาพที่ทายเข้าใจผิดเองว่าสารวัตรเปลี่ยนไปเหมือนใส่ใจน้อยลงด้วยเหตุการณ์ต่างๆนานาที่มันไม่ใช่ความดราม่าจ๋าแบบเนี้ยเช่นเห็นสารวัตรอยู่กับแพมทำไมดูยิ้มมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยทั้งจริงๆแล้วเวลาสารวัตรอยู่กับเพื่อนสารวัตรก็เป็นแบบนี้แหละปกติไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแต่ในซีรีส์สื่อออกมาว่าเหมือนสารวัตรเปลี่ยนไปจริงๆไงมันดูมีความแบบมันดูมีความลังเลอย่างใน IG ของแพมมันจะมีภาพที่เป็นข้อมือเนาะเราก็ยังไม่ได้รับการเฉลยว่าแล้วข้อมืออันนั้นน่ะมันหมายความว่ายังไงทายเองก็ไม่ได้ถามสารวัตรเองก็ไม่ได้บอกตอนที่เคลียร์ใจกันถ้าทุกคนจำได้ให้รู้ตอบหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคือความสัมพันธ์มันจะแค่สั่นคลอนแต่ไม่แตกหักแต่ก็ยังคงความฟีลกู๊ดเอาไว้จนจบแบบ
อิ่มใจที่เล่าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าดราม่าไม่ยอมจบหรืออะไรนะแต่ว่าเราแค่ไม่อยากให้ใครเข้าใจสารวัตรแล้วก็แพมผิดไปเพราะสารวัตรไม่เคยมีท่าทีลังเลหรือไม่ชัดเจนเลยเพราะว่ากว่าจะจีบทายได้มันไม่ใช่ง่ายๆไงอย่างทีเซอร์ตัวแรกอย่างเงี้ยหนักกว่านี้อีกทีเซอร์ตัวแรกก็คือเรื่องคือบิดไปหมดเลยพอเราได้มาเห็นทีเซอร์ตัวที่2เราก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาแล้วว่าทีมงานได้ไปปรับบทให้เป็นไปตามในนิยายเนาะจนกระทั่งมาถึง EP ที่12นี่แหละการเอานิยายมาทำเนี่ยการปรับบทหรือเพิ่มบทมันทำได้แต่อย่าเปลี่ยนบทไปเลยเขาโครงอารมณ์หลักของมันอะอย่าเปลี่ยนบทไปเลยจนมันมาทำร้ายตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาไว้อย่างดีแล้วอะตัวละครที่เราได้ไม่อย่างนั้นน่ะเขียนเรื่องใหม่ขึ้นมาเลยดีกว่าอย่าใช้ชื่อทายกับสารวัตรเลยเพราะมันจะส่งผลถึงคนที่ดูซีรีส์และอยากไปอ่านนิยายต่อรวมถึงความรู้สึกที่มีต่อนักเขียนอย่างจิตติเลนด้วยต่อให้มีการตกลงคุยกับจิตติเลนเอาไว้แล้วก็เถอะถามว่าการจบแฮปปี้อ่ะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันกึ่งอ่ะมันไม่สุดความรู้สึกมันครึ่งกลางๆเนี่ยยูแฮปปี้กันมาแล้วอ่ะแล้วยูมามีคอนฟลิกต์ที่ค่อนข้างหนักอ่ะในตอนท้ายแล้วก็มาขมวดให้ดีกันในแป๊บเดียวอ่ะความรู้สึกที่มันยังคงอยู่มันเป็นความรู้สึกเจ็บมากกว่าความรู้สึกจะฟินไงซึ่งถ้าเกิดสมมุติตอนที่เขาเพิ่งจีบกันเขายังไม่ได้ลงเอยกันแล้วเขาจะมีอุปสรรคมากมายขนาดนี้เรารับได้แล้วเขาค่อยรักกันใช่ปะแล้วอาจจะมีทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆมันก็ยังโอเคเหมือนที่แบบพาร์ทก่อนเป็นแต่พอมันเสริมพาร์ทหนักๆตรงเนี้ยเข้ามามันเลยทำให้ความรู้สึกหลังจากดูซีรีส์มันอยากไปจบที่ตอนนั้นมันอยากไปจบที่ EP 11ที่ EP ตอนคือความรู้สึกของเรานะทายในนิยายอ่ะมันน่ารักตรงที่มันร้องไห้เก่งแต่สารวัตรก็ไม่เคยยอมเลิกหรือห่างจากทายเลยเราจะยิ่งเอ็นดูทายมากขึ้นไม่ใช่สงสารทายแบบนั้นแล้วก็เราจะไม่รู้สึกโกรธสารวัตรเลยในมุมมองของคนที่ไม่ได้อ่านนิยายมาก่อนรู้สึกยังไงกับแบบเรื่องของบทหรืออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ EP ที่1ถึง13เลยรู้สึกยังไงเอาอย่างแรกก่อนเรื่องนักแสดงก่อนละกันน้องวินของเราสถาบันนี้ก็คือให้ไปแล้วว่าดารานิวคัมเมอร์นักแสดงนำชายดาวรุ่งหน้าใหม่ยอดเยี่ยมคือน้องเล่นดีเล่นละเอียดน้องทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าถึงตัวละครเราเซอร์ไพรส์นะกับเด็กใหม่ในที่เล่นเรื่องแรกอย่างเงี้ยน้องไปต่อได้อีกไกลแน่นอนมันดูแล้วมันรู้อะว่าตัวละครตัวเนี้ยที่น้องเล่นออกมามันอินหรือไม่อินส่วนในมุมของเราที่มีต่อน้องใบทีเมียสารวัตรของเรานะคะน้องเป็นคนที่ทำให้เราเห็นคาแรคเตอร์สารวัตรได้ชัดเจนตั้งแต่ EP แรกเลยคือสารวัตรอะเป็นคาแรคเตอร์ที่นิ่งเย็นชานิดนึงอะเนาะซึ่งถ้าคนที่เล่นไม่ถึงอะตัวละครเนี้ยมันก็จะเรียบไปเลยแต่ไม่คือน้องเล่นเรายังมีเสน่ห์อยู่ยังมีความเป็นผู้ชายในแบบสารวัตรที่ทำให้สาวกรี๊ดไม่ใช่แค่ว่าความน้องหล่อนะมันเป็นที่เสน่ห์ทางการแสดงมันออกมาเราเห็นยิ่งพอมาเข้าคู่กันอะมันเล่นเรารับส่งกันดีมันไปด้วยกันได้ทีเนี้ยถ้านอกจาก2คนนี้ตัวละครอื่นๆเล่นดีหมดเลยเหมือนกันส่วนตัวคาแรคเตอร์ที่ชอบอีกตัวหนึ่งอะคือแมนเพราะแมนเป็นคาแรคเตอร์ที่สร้างสีสันมากๆส่วนพี่มินของเราก็สับสนดีว่าจะตัวร้ายหรือพระรองตอนที่เขาจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นตัวร้ายเราก็แอบหมั่นไส้นิดๆอะพอในบทตอนหลังที่เหมือนเป็นพระรองเราก็แอบเชียร์ถ้าเราลองมาพูดในเรื่องของบทคือตอนแรกมันมาดีมากเลยนะแล้วก็การดำเนินเรื่องเทคนิคการเล่าเรื่องแรกๆมันจะเนิบๆนิดนึงเนาะแต่พอ EP ที่10คือมาเต็ม EP นั้นเป็น EP ที่ทักษะการเล่าเรื่องจังหวะการตัดต่อบทเทคนิคทุกอย่างมันดีไปหมดเลยแต่ความดีอันเนี้ยถ้าพูดตามตรงคือมันไม่ได้ไปกับทุก EP บทที่มันพลิกจริงๆมันก็คือ EP 12-13นี่แหละเนาะคาแรคเตอร์มันมีการเปลี่ยนไปนิดนึงในส่วนของสารวัตรแอบเสียดายนิดนึงกับฟีลลิ่งที่เหมือนเรามีความสุขกันมาตลอดแล้วพอเรามาเจอชาเลนจ์ที่ค่อนข้างโหดดราม่าในตอนท้ายมันเลยเป็นการจบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียดายนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะวันนี้ซีรีส์ได้จบลงแล้วเราก็มีความสุขที่ลูกทั้ง2คนได้กลับมารักกันอีกครั้งนึงก็ขอบคุณนะคะที่สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาก็ยังยืนยันว่าเราดีใจกับทีมงานเพราะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จอย่างมากจริงๆคือถือว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นปรากฏการณ์แล้วก็ทำให้น้องของเราเป็นที่รู้จักขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าคนไทยเรามีของนะเป็นธรรมดาเนาะที่เราทำผลงานหนึ่งออกมาเนี่ยมันก็จะมีฟีดแบ็กทีมงานทุกคนค่ะคุณประสบความสำเร็จมากนะในการที่ทำให้เราอินจนรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้เรารู้สึกเหมือนเป็นทีมหนึ่งในทีมละครเรื่องนี้คือเราเนี่ยในฐานะคนดูนะคะมีหน้าที่ดูแล้วก็รู้สึกไปตามตัวละครวิเคราะห์ชื่นชมแล้วก็แนะนำกันแต่มันก็คือเป็นความเห็นของพวกเราทั้งสองคนอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าให้ทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็รอจังหวะที่ใช่วันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าทำไปแล้วไม่มีใครมองเห็นเลยแล้วก็มองไม่ออกด้วยซ้ำว่าอนาคตข้างหน้าเราจะได้อะไรกลับคืนมาแต่ถ้ามันคือสิ่งที่เรารักและชอบจริงๆอ่ะสิ่งที่เราได้ไปแล้วอย่างแรกเลยก็คือเราได้ใจตัวเองไปแล้วอย่ากลัวที่จะไปทุ่มเทกับมันวันนึงมันจะต้องมีคนเห็นแล้วก็เราจะได้รับความสุข
สุขนั้นกลับคืนมาแน่นอนรวมถึงความสำเร็จด้วยนะคะทุกคนขอบคุณนะคะคนดูทุกคนเลยที่อยู่ด้วยกันมากับเราก็อยากให้อยู่ด้วยกันต่อไปแล้วก็ดูว่าเราจะทำเรื่องไหนต่อไปอีกยูเคกันมาได้แชทมาได้บอกมาได้โพสมาได้บอกมาในคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าจะไปบอกในทวิตก็ได้จะ direct มาหาแอมก็ได้ direct ไปหาโยก็ได้เราทำงานในลักษณะเนี้ยอาจจะไม่บ่อยแต่ว่าจะทำออกมาให้ได้ดีที่สุดในทุกๆครั้งที่เราทำออกมา